ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรานะคะวันนี้ก็จะเป็นภาคต่อนะเรายังอยู่ในเชียงใหม่ซีรีส์นะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะคะก็จะเป็น EP แรกนะ EP ที่นะคะแล้วส่วนมากที่เราเห็นนะคือถ้าใครชอบเทรลอยากซ้อมสนามอะไรอย่างเงี้ยคือฝรั่งบางครอบครัวEP ที่ 2 ก็จะมาให้ดูกันนะคะว่าวันนี้เราไปเที่ยวไหนบ้างก็ถ้าไม่รอช้าเดี๋ยวไปดูกันเลยถ่ายรูปไว้เยอะนะคะจะบอกว่าจริงๆแล้วpurpose ของการไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งเนี้ยจริงๆแล้วคือการไปวิ่งนะคะก็คือไปงานเมืองไทยเชียงใหม่มาราธอนมานะที่ประตูท่าแพคือด้วยความที่เป็นคนชอบวิ่งใช่ไหมแล้วมันก็เป็นงานระดับต้นๆของประเทศด้วยนะคะเป็นงานที่แบบชาวต่างชาติก็มาเยอะคือก็เคยคิดอยากที่จะมานานแล้วก็มีโควิดแล้วการมาเที่ยวครั้งนี้จริงๆก็คือเริ่มจากอยากมาวิ่งนะคะเราก็เลยลองแพลนคิดดูว่าโอเคถ้าเรามาวิ่งเนี่ยจะมาเที่ยวที่ไหนต่อได้บ้างวันแรกเนี่ยเราแอบไปรับบิฟมาแล้วเรียบร้อยนี่ก็เป็นภาพนะตอนไปรับบิฟจะบอกว่ายังลุ้นอยู่เลยเพราะว่าหา Grab ยากมากนะคะจากตัวที่พักเข้ามาตรงประตูท่าแพค่อนข้างไกลแบบว่ามันเดินไม่ได้มันจะไกลไปคืนก่อนวันเนี้ยก็ลองกดเรียก Grab ล่วงหน้านะคะแต่ว่าไม่มีเลยเราก็เลยลองเสี่ยงดวงเอาลองกดใหม่เช้าวันนั้นเลยนะคะเช้าวันนั้นตื่นประมาณตีสี่คือเราปล่อยตัวตีห้าครึ่งเราตื่นตีสี่แล้วกดเรียก Grab เนี่ยเขาก็มารับประมาณตีสี่ครึ่งแล้วก็ไปถึงประตูท่าแพพอดีตีห้ารู้สึกว่าแบบบรรยากาศดีมากทุกคนตอนวิ่งคือด้วยความที่ครั้งนี้อากาศเชียงใหม่ดีจริงๆนะคะประมาณ22องศาได้มั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าด้วยความที่เราวิ่งแค่10โลนะรูทมันก็คือจะเป็นวนหน้าประตูท่าแพไปเรื่อยๆเป็นสี่เหลี่ยมนะคะด้วยความที่เราอยากมาด้วยแหละเราไม่ได้คาดหวังจากตรงนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันดีจริงๆมันดีเป็นหมดทุกอย่างนะคะถ้าถามว่าอยากกลับไปงานนี้อีกไหมก็คืออยากนะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับประตูท่าแพคือจริงๆถ้าใครถามว่าทำไมอยากมางานนี้ก็คืออยากมาถ่ายรูปกับประตูท่าแพเท่านั้นนะคะนั่นก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยได้ของกลับมากินเยอะมากนะคะแล้วนั่งรถขากลับนั่งรถตุกๆแต่จะบอกว่าแพงมากแพงจริงกลับไปที่โรงแรมนะคะคือโรงแรมที่เราพักนะคะชื่อว่าโรงแรมแอลนิมมานหรือแอลนิมมานนะก็ไม่ได้ไกลมากนะคะจากตัวเมืองแต่ว่าแค่เดินแล้วมันจะรู้สึกไกลไปเท่านั้นก็คือถ้ามีรถมี Grab อะไรอย่างเงี้ยโอเคคือตอนเราจองเราก็แค่พิมพ์หาใน Agoda เลยว่าแบบโรงแรมในนิมมานอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกอันนี้ก็ขึ้นมาแบบท็อป 5อะไรอย่างเงี้ยแล้วราคาก็โอเคไม่ได้แรงมากนะคะหรือว่าห้องจะเล็กนะคะแต่ไปจริงๆเข้าไปในห้องน้ำก็คือใหญ่แบบเป็น Open Space อีกค่ะอันนี้เป็น snapshot จากโรงแรมนะก็คืออันนี้เป็นเตียงใช่ไหมแล้วก็นี้แอบเซลฟี่ในห้องน้ำนะคะแล้วก็ถ่ายรูปห้องน้ำคือถ้าใครดูคลิประยองจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ prioritize ห้องน้ำนะคะห้องน้ำคือต้องดีจริงห้องน้ำใหญ่ด้วยทุกคนคือโฟกัสนะโอเคที่พนักงานก็โอเคนะแล้วจะบอกว่าพอตอนที่วิ่งเสร็จกลับมาใช่ไหมก็คือมากินข้าวเบรคฟาสต์นะคะคือเราด้วยความที่ตอนแรกว่าจะไปหาคาเฟ่กินข้างนอกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกว่าจะกลับมาอาบน้ำแต่งตัวมันจะเลยเวลาที่แบบบ้านเรากินข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบกินที่โรงแรมไปเลยนะของมื้อเช้าที่โรงแรมที่เรากินกันนะคะก็คือจะมีทั้งอาหารแบบ American breakfast นะอันนี้ที่เรากินแล้วก็อันนี้ก็เป็นสเตชันต่างๆของเขานะคะแล้วเขาทำไอ้นี่น่ารักมากเลยทุกคนคือแม่เรากินที่เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วเขาห่อข้าวเหนียวมาเป็นก้อนเล็กๆให้อะไรแบบให้แบบพอดีคำก็โอเคนะคะถือว่าไม่แย่ในราคาที่เราจ่ายไปวัดแรกที่เราประเดิมกันวัดนี้นะคะก็คือวัดหลวงพ่อทันใจนะก็คือวัดเนี้ยเป็นวัดที่แม่บอกว่าต้องมานะเพราะว่าเคยมีพี่ที่ทำงานแม่ที่แม่รู้จักเนี่ยเขามาขอแล้วก็ได้จริงๆใช้วิจารณญาณนะคะทุกคนแต่ว่าเขาก็บอกว่าได้จริงๆแบบที่เขาหวังไว้ที่เขาบนไว้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละจะบอกว่าคลิปแรกนะคะถ้าใครดู EP แรกแล้วก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี่สวยๆไม่ได้ใส่แว่นนะเพราะแม่บอกว่าโอเควัดเนี้ยคือวัดที่ต้องไปแล้วแบบขอได้จริงๆนะคะนี่คือรีบเอาแว่นมาใส่เพราะว่ากลัวไปแล้วอ่านบทสวดมนต์ไม่เห็นนะคะเป็นวัดที่คนเยอะมากแล้วก็คืออันนี้เป็นจุดที่มาถ่ายรูปกันนะคะอยู่เป็นแบบเหมือนบนเขาด้วยแหละมันก็เลยแบบมองลงไปแล้วแบบวิวสวยมากแล้วก็เลยทำเป็นลานถ่ายรูปด้วยนะคะข้างหลังจ
จะบอกว่าลอตเตอรี่ที่แม่ซื้อจากวัดนี้ไปแม่ถูกด้วยนะทุกคน2 ใบแต่ที่เราซื้อไม่ถูกนะนี่ก็แอบแชะรูปมานะคะก็วัดต่อมานะคะก็คือวัดหยางกวนคิดว่า pronounce ถูกนะคือเป็นวัดแบบคือตอนที่เราไปอะค่ะไม่ค่อยมีคนอาจจะเป็นเพราะว่ายังเช้าอยู่แต่วัดสวยมากสวยจริงๆถ้าใครมีโอกาสควรแวะไปนะคะเราจริงๆวัดเนี้ยอยู่ใกล้กับชมคาเฟ่เพราะว่าข้าวกลางวันอะจริงๆอะเราตั้งใจจะไปชมคาเฟ่แต่ว่ามันเปิด 11 โมงพี่คนขับเขาก็เลยชวนไปวัดนี้ก่อนเพราะว่าวัดสวยแล้วคือคุณแม่ก็อยากไปด้วยก็เลยได้ไปแวะวัดนี้มานะคะจะบอกว่าชมคาเฟ่ขนาดเราไปวัดที่แบบใกล้กับร้านอาหารมากนะคะแต่ว่า 11 โมงปุ๊บพอไปถึงหน้าร้านมันประมาณ 11 โมง 10 11 โมง 15คนเยอะแล้วว่าทุกคนมีคนนั่งในร้านเต็มเลยคือตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องไปร้านนี้ร้านชมคาเฟ่แม่ก็บอกว่าข้างในมันมีน้ำตกนะแต่คือเราก็ imagine ไม่ออกว่าแบบคือเวลามีคนบอกมีน้ำตกเราก็ไม่รู้มันจะเป็นน้ำตกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปอะค่ะคือสวยเดี๋ยวจะ insert คลิปไว้ให้ดูนะคือสวยแบบถ้าใครแบบสายถ่ายรูปต้องการทำคอนเทนต์นะคะก็คือสวยมากร้านก็ใหญ่ด้วยแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เราสั่งมานะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูทีละรูปเลยนะคะอันนี้คือกาแฟแล้วก็เราสั่งอะไรมาอีกเนี่ยอ๋อปลาหมึกผัดไข่เค็มโอเคนะคะคือเนี่ยเป็นคนชอบกินปลาหมึกผัดไข่เค็มมากนะคะแล้วอันนี้โอเคให้ผ่านมีผัดผักนะคะแล้วก็มีแกงเลียงกุ้งแล้วก็มีเหมือนเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องเป็นเต้าหู้แล้วก็ผัดเห็ดนะคะคือจะบอกว่าทุกมื้อก็ชวนพี่คนขับเขามากินด้วยอยู่แล้วใช่ไหมแล้วคือก็จะบอกพี่เขาว่าคือบ้านเราคือเรากับพ่อจะไม่กินหมูไม่กินไก่แล้วก็ไม่กินเนื้อวัวใช่ไหมส่วนมากถ้าจะกินเราจะกินเป็นอาหารทะเลแต่ว่าหลักๆก็คือจะกินผักนะคะแต่ว่าคุณแม่ยังกินได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกพี่คนขับเขาว่าแบบมากินกับบ้านนี้อาจจะไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์เท่าไหร่นะอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างอันนี้ก็จะมีแค่มีกุ้งก็มีปลาหมึกนะคะส่วนของหวานก็คืออันนี้เราสั่งเป็นนึกชื่อไม่ออกบัวลอยเดี๋ยวซึ่งบัวลอยอร่อยนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงที่คุณแม่อยากกินคะแนนนะคะร้านนี้ก็จะประมาณ8 เต็ม 10ละกันเพราะว่า facility ดีอาหารอร่อยแต่ว่าเหมือนวันนั้นเราไปอาจจะเซอร์วิสไม่ค่อย on time เท่าไหร่ก็หักตรงนั้นแต่ว่า overall ดีนะคะก็แนะนำนะคะถ้าใครไปเชียงใหม่นี้ก็เป็นคาเฟ่ที่แบบก็ติดท็อปเหมือนกันสถานที่ต่อไปคือตอนแรกในวันนั้นเขาลิสต์อย่างอื่นมาให้ใช่ไหมแต่คือด้วยความที่เราก็มาคุยกับแม่จะไปไหนกันต่อดีแล้วเขาก็เสนอฮิโนกิแลนด์มาคือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าเราไม่รู้ว่าฮิโนกิแลนด์เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแต่เขาบอกว่ามันไกลคือมันต้องขับรถขาไป2 ชั่วโมงขากลับ2 ชั่วโมงต้องแบบสละวันหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไหนๆก็ต้องมาแล้วก็ต้องลองไปดูนะคะคือนั่งรถก็คือหลับแล้วหลับอีกแบบ2 ชั่วโมงแล้วด้วยความที่ทางมันคดเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะแต่เราก็มาถึงอย่างปลอดภัยนะคะคือเป็นฮิโนกิแลนด์ก็คือเป็นเหมือนสถานที่ที่เขาสร้างจำลองเมืองญี่ปุ่นนะแล้วมันอยู่บนเขาแล้วคือจะบอกว่าวันช่วงที่ไปเชียงใหม่อะค่ะคือแค่วันแรกก็หนาวแล้วใช่ไหมแต่พอมันอยู่บนดอยต้องขึ้นไปคือมันยิ่งแบบเย็นแบบเย็นมากนะคะแล้วเขามีให้เช่าชุดด้วยนะคะแบบเป็นชุดกิโมโนหรอแล้วเขาก็จะมีตากล้องมาตามถ่ายรูปให้จะบอกว่ากล้องนะคือบ้านเราเป็นบ้านแห่ง Android นะคะคือตัวเราใช้ Samsung ใช่ไหมพ่อเรารู้สึกใช้หัวเว่ยแม่เราตอนนี้กำลังใช้ Oppo นะคะเป็น Oppo เครื่องใหม่ Find 5ไม่แน่ใจรุ่นแต่คือมันอะไรสักอย่างที่ลงท้ายด้วยเลข5นะคะคือส่วนมากนี้ก็จะเป็นกล้องจากส่วนมากก็จะเป็นรูปจากกล้องคุณแม่นะคือก็ไม่แย่นะ Oppo ว่าไปก็นี่ก็ถ่ายเป็นรูปสวยๆมาให้ดูกันนะคะคือมันใหญ่มากนะทุกคนแล้วตรงที่เราขึ้นไปที่มันเป็นหอคอยค่ะทุกชั้นมันก็จะมีเหมือนเป็นการจัดแสดงอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะแล้วคือขึ้นไปคือหนาวแบบแข็งแล้วนะคะชอบเหมียวตัวนี้มากเลยถ่ายรูปตรงนั้นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ
แล้วก็มีลานดอกไม้คือวิวทุกอย่างคือแบบอยู่ทั้งวันก็ได้ เพราะว่าเขาก็จะมีร้านอาหารมีขนมขายนะคะแต่คือพอดีเราไปวันนั้นมันค่อนข้างเย็นแล้วเกือบ6 โมงนะแล้วก็คืนนี้เป็นคืนที่เราเปลี่ยนที่พักนะคะเราไปพักกันที่แม่ริมนะแต่ว่าจะไปพักที่ไหนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเฉลยนะคะแล้วก็เป็นที่พักที่เรารู้สึกว่าลุ้นว่าจะได้ไปไหมมันจะยังไงคือมันมีสตอรี่ที่แบบอยากเล่ามากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้เล่าคลิปหน้านะคะถ้าใครสนใจที่พักแถวแม่ริมหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่บนดอยนะคะติดตามให้ดีเลยนะคะแบบว่าจะต้องชอบคลิปต่อไปมากแน่ๆก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะแล้วเดี๋ยว EP หน้าจะมาเฉลยว่าไปเที่ยวเชียงใหม่คืนที่2นอนที่ไหนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย